พื้นที่รกร้างชานเมืองชายหลายคนเผาร่างหนึ่งสาวมัธยมต้นผู้มีความประพฤติดีเหตุใดจึงประสบโชคร้ายเช่นนี้เพราะอะไรในท้ายที่สุดอาชญากรซึ่งไร้มนุษยธรรมจึงรอดพ้นจากโทษประหารชีวิตสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บาปภายใต้แสงตะวันต่อไปนี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคดีสังหารเด็กสาวเมืองจู่ตงที่ทำให้คนไต้หวันต่างตกตะลึง21 พฤษภาคมปีคศ 2015ตำรวจไต้หวันพบร่างหนึ่งอยู่ที่ใต้สะพานจูหลินในสวนสาธารณะเหอปินเทศมณฑลซินจูในเวลานั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบทราบแล้วว่าเหยื่อเป็นเด็กสาวมัธยมต้นแซ่ชิวอายุเพียง14 ปีเมื่อค่ำวันที่17 พฤษภาคมปีคศ 2015เธอถูกอาชญากรพาออกไปจากร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่โดยไม่รู้ว่าพาไปที่ใดขออธิบายเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทุกคนฟังดังนี้นะคะหลังถูกคนพาออกไปจากร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เธอต้องพบเจอกับอะไรบ้างอาชิวผู้เป็นเหยื่ออายุเพียง14 ปีกำลังเรียนอยู่ชั้นม.2 โรงเรียนจื้อเฉียงเทศมณฑลซินจูแม่หย่ากับพ่อของเธอตั้งแต่ตอนที่เธอยังเด็กตั้งแต่นั้นมาเธอก็อยู่กับพ่อซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวและอาศัยเงินสวัสดิการสังคมครอบครัวอาชิวยากจนมากจนกระทั่งไม่มีไฟฟ้าใช้นานถึง3 ปีต้องอาศัยเทียนไขและไฟฉายเพื่อส่องสว่างตลอดทั้งปีตัวอาชิวเองมีภาวะบกพร่องทางสติปัญญาเล็กน้อยทักษะการแสดงออกและการเข้าสังคมของเธอต่ำกว่าคนทั่วไปในวัยเดียวกันดังนั้นจึงมักถูกรังแกที่โรงเรียนเสมอและเธอก็มักจะโพสต์ลง Facebook แสดงให้รู้ว่าอารมณ์ไม่ดีหวังว่าจะมีคนอื่นอยู่เป็นเพื่อนเธอปกติพ่อของอาชิวต้องออกไปทำงานนอกบ้านเป็นเวลานานพี่น้องคนอื่นๆในครอบครัวก็ล้วนแล้วเป็นคนรายได้ต่ำที่มีคู่มือสำหรับบุคคลทุกพลภาพทางร่างกายและจิตใจพี่สาวคนโตของเขาถูกตัดสินว่ามีภาวะบกพร่องทางสติปัญญาขั้นรุนแรงไม่สามารถดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันได้สภาพแวดล้อมที่บ้านค่อนข้างลำบากเช่นกันครูของอาชิวกล่าวว่าความจริงแล้วเธอเป็นคนดีมีนิสัยสุภาพเรียบร้อยแม้ว่าอยู่ในโรงเรียนจะถูกพวกเด็กเกเรบางคนรังแกแต่เพื่อนๆในชั้นเรียนนั้นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากๆมีเพื่อนมากมายที่ยินดีจะเล่นกับเธอที่บ้านอาชิวไม่มีคอมพิวเตอร์ดังนั้นปกติความบันเทิงที่เธอชื่นชอบที่สุดก็คือการไปเล่น Facebook ที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่เพื่อดูการสนทนาของเพื่อนและครูเนื่องจากปกติมีเงินใช้จ่ายไม่มากดังนั้นเธอจึงอยู่ในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เป็นเวลาไม่นานนักโดยใช้เวลาประมาณครั้งละ 1-2 ชั่วโมงก็ออฟไลน์แล้วแต่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่หลายแห่งในไต้หวันบุคคลที่เข้าออกค่อนข้างซับซ้อนจุดนี้ยังทำให้อาชิวตกเป็นเหยื่อในอุ้มมือปีศาจร้ายวันที่17 พฤษภาคมคศ 2015หลังเลิกเรียนอาชิวใช้ชีวิตตามปกติมาใช้จ่ายที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในเขตเมืองจู่ตงที่นี่เธอได้พบกับเด็กชั้นประถม2 คนเสี่ยวเซี่ยวัย11 ขวบและเสี่ยวเจิงวัย9 ขวบเสี่ยวเซี่ยและเสี่ยวเจิงทั้ง2 คนมักจะโดดเรียนไปเที่ยวเล่นที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ด้วยกันบ่อยๆพ่อแม่ของทั้งสองต่างก็ละเลยการจะดูแลเด็กหญิงทั้ง2 คนเพราะต้องออกไปทำงานข้างนอกบ่อยๆเช่นกันโรงเรียนที่เรียนอยู่ก็จัดให้เด็กหญิงทั้ง2 คนอยู่ในประเภทเด็กที่มีความเสี่ยงสูงที่ต้องให้ความช่วยเหลือและแนะแนวเป็นกรณีพิเศษและเด็กทั้งสองนอกจากโดดเรียนไปเล่นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่บ่อยๆแล้วยังชอบไปเที่ยวเล่นที่บ้านของหลิวชุนเฉียงและหวังเซียวอวินที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่เสมอหลิวชุนเฉียงเป็นหัวหน้ากลุ่มอันตพาลพันธมิตรตงไทมณฑลซินจูปกติมักจะข่มขู่และรีดไถคนในท้องถิ่นเป็นประจำเขาขนานนามตัวเองว่าเป็นราชาแห่งความมืดรับคนจัดส่งของที่เป็นนักเรียนที่หยุดเรียนกลางคันหรือนักเรียนที่มีปัญหาโดยเฉพาะเพื่อให้ทำเรื่องผิดกฎหมายแทนเขาเคยได้รับโทษตามกฎหมายองค์กรอาชญากรรมส่วนหวังเซียวอวินนั้นเป็นแฟนสาวที่อยู่กินกับหลินชุนสยงทั้ง2 คนมีลูกสาว1 คนเนื่องจากปกติเสี่ยวเซี่ยและเสี่ยวเจิงขาดความรักและเอาใจใส่จากพ่อแม่ดังนั้นพวกเขาจึงนับถือหลินชุนสยงและหวังเซียวอวินเหมือนเป็นพ่อแม่แท้ๆในคืนเกิดเหตุอาชิวผู้เป็นเหยื่อเกิดความขัดแย้งกับเสี่ยวเซี่ยและเสี่ยวเจิงในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เด็กสาวบอกกับอาชิวว่าตัวเองมีหลิวชุนสยงและหวังเซียวอวินคอยหนุนหลังส่วนอาชิวก็ตอบโต้ทั้ง2 คนทันทีทั้ง2 คนไม่ยอมแพ้ดังนั้นจึงโทรหาหลินชุนสยงทันทีได้ฟังรายงานของเด็กสาวจบก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟในทันที
เตรียมพาหวังเซียวโอหวินแฟนสาวและลูกน้องไปล้างแค้นที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่ทันทีอาชิวผู้น่าสงสารความสนุกเพียงอย่างเดียวของเธอคือการไปที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่แต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าการทะเลาะวิวาทกันเล็กน้อยกับเพื่อนวัยเดียวกันจะเป็นการนำภัยพิบัติมาสู่เธอเขาสั่งให้เด็กสาว2 คนถ่วงเวลาอาชิวไว้ก่อนแล้วเรียกเฉินเจ๋อรู่กูจื้อเฉียงเหอเหวินเสวียงลูกน้อง3 คนของเขาผู้ใหญ่รวมทั้งหมด5 คนแยกย้ายกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่อินเทอร์เน็ตคาเฟ่เพื่อแก้แค้นและเมื่อคนทั้ง5มาถึงอาชิวผู้โชคร้ายยังไม่ได้ออกจากร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ดังนั้นหลิวชุนเสี่ยงจึงได้โทรหาเสี่ยวเซี่ยให้เรียกอาชิวออกมาจากอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เมื่ออาชิวปรากฏตัวผู้ใหญ่ทั้ง5 คนก็รีบกูกันเข้าไปนำตัวเธอไปทั้ง7 คนพาอาชิวไปที่ทางเท้าข้างโรงเรียนประถมต้าถงเมืองจู่ตงในเวลานั้นมีคนเดินผ่านมาพอดีคนที่เดินผ่านมารีบร้องห้ามหลินชุนเสี่ยงและคนอื่นๆทันทีแต่ที่น่าเสียดายก็คือเขาไม่มีความตื่นตัวมากพอที่จะโทรแจ้งตำรวจทันทีเมื่อเขาเห็นหลินชุนเสี่ยงและคนอื่นๆจากไปแล้วก็เดินออกไปจากที่เกิดเหตุเช่นกันถ้าหากในตอนนั้นเขาแจ้งตำรวจทันทีบางทีอาจจะยับยั้งโศกนาฏกรรมไว้ได้หลินชุนเสี่ยงและพรรคพวกของเขาไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้หลังจากคนเดินผ่านมาได้จากไปแล้วพวกเขายังคงบังคับพาตัวอาชิวไปที่ใต้สะพานจูหลินที่ซึ่งลับตาคนยิ่งกว่าหลินชุนเสี่ยงกลับเสนอขึ้นด้วยความพึงพอใจว่าจะพาทุกคนไปเลี้ยงฉลองจากนั้นก็ไปร้องเพลงคาราโอเกะที่อยู่ใกล้ๆจนกระทั่ง1 ชั่วโมงกว่าต่อมาเฉินเจ๋อหรูและกู่จื้อเฉียงก็กลับไปที่ใต้สะพานจูหลินอีกครั้งทั้ง2 คนจึงนำร่างของอาชิวไปซ่อนไว้ในพงหญ้ารกร้างข้างๆจากนั้นก็กลับไปที่ร้านคาราโอเกะต่อหลังจากร้องเพลงต่อไปได้1 ชั่วโมงกว่าหลินชุนเสี่ยงก็ให้หวังเซียวอวินพาเสี่ยวเซี่ยและเสี่ยวเจิงกลับไปที่พักเดิมก่อนส่วนตัวเองกับพาเฉินเจ๋อหรูกู่จื้อเฉียงและเหอเหวินเสวียงกลับไปที่สวนสาธารณะที่อาชิวอยู่วันต่อมาซึ่งก็คือเช้าวันที่18 พฤษภาคมคศ2015หลินชุนเสี่ยงอยู่ที่พักเล่นกับหวังเซียวเหวินและลูกสาวก่อนจากนั้นก็โพสต์รูปถ่ายที่ถ่ายกับลูกสาว2 รูปลงใน Facebook และพิมพ์ข้อความบนรูปถ่ายว่าลูกสาวสุดที่รักของฉันลูกสาวยิ่งใหญ่ที่สุดเห็นลูกสาวแล้วรู้สึกปลาบปลื้มมากจากนั้นเขาก็ร่วมมือกับเฉินเจ๋อหรูกูจื้อเฉียงเหอเหวินเสวียงนำน้ำมันเบนซินมาใต้สะพานจูหลินแล้วจึงจากไปอย่างพึงพอใจปีศาจร้ายที่ไร้จิตสำนึกกลุ่มนี้ทำไมจึงกำเริบเสบสารได้เช่นนี้พวกเขาไม่กลัวการถูกลงโทษตามกฎหมายบ้างหรือวันที่18 พฤษภาคมคศ2015ครูของอาชิวพบว่าเธอไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนดังนั้นจึงได้ติดต่อพ่อของอาชิวพ่อของอาชิวบอกว่าอาชิวอาจจะอยู่ที่บ้านแม่ของเธอจึงไม่เป็นห่วงดังนั้นทางโรงเรียนและพ่อของเธอจึงไม่ได้กระตือรือร้นที่จะตามหาอาชิววันที่19 พฤษภาคมคศ2015ครูพบว่าอาชิวยังคงไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนดังนั้นจึงได้ลองติดต่อพ่อของเธออีกครั้งแต่ไม่มีใครรับโทรศัพท์ของพ่อของเธอจนถึงวันที่20 พฤษภาคมคศ2015อาชิวยังคงไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนเธอขาดเรียนติดต่อกันมา3 วันแล้วอาจารย์จึงติดต่อพ่อของเธออีกครั้งในที่สุดวันนี้พ่อของเธอก็รับโทรศัพท์เขาพูดว่าอาชิวอาจอยู่ที่บ้านแม่บุญธรรมของเธอทางโรงเรียนก็เหมือนครอบครัวของเธอที่ไม่ได้แจ้งความกับตำรวจวันที่21 พฤษภาคมคศ2015ทางโรงเรียนได้รับแจ้งจากชายวัยกลางคนหนึ่งว่าปกติหลานชายของเขาจะทำงานที่ไซต์ก่อสร้างในเมืองจู่ตงค่อนข้างคุ้นเคยกับเสี่ยวเซี่ยที่อยู่ใกล้สถานที่ก่อสร้างเมื่อวันที่18เสี่ยวเซี่ยได้โอ้อวดกับชายหนุ่มคนหนึ่งว่าอาชิวที่เคยด่าทอเธอถูกฆ่าตายแล้วและได้ทิ้งศพไว้ใต้สะพานจูหลินในตอนแรกชายหนุ่มได้ลองไปค้นหาที่ใต้สะพานจูหลินด้วยตัวเองแต่ก็ไม่พบอะไรด้วยความจนใจจึงต้องแจ้งให้โรงเรียนทราบก่อนแล้วในที่สุดทางโรงเรียนจึงได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจเมื่อวันที่21หลังตำรวจเทศมณฑลซินจูได้รับแจ้งความก็ไม่กล้าละเลยบ่ายวันที่21ก็พบร่างผู้เสียชีวิตที่ใต้สะพานจูหลินหลังจากไปถึงใต้สะพานเมื่อพ่อเห็นร่างเขาก็ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือลูกสาวที่รักของเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นวิงวอนตำรวจนี่อาจไม่ใช่ลูกสาวของผมต้องการดูผลการเปรียบเทียบ DNA พ
บค่ำวันนั้นตำรวจจับกุมผู้เกี่ยวข้องกับคดีทั้ง7คนได้อย่างรวดเร็วถึงตรงนี้คดีฆาตกรรมเด็กสาวเมืองจู่ตงที่เขย่าวขวัญชาวไต้หวันได้คลี่คลายลงแล้วหลังจากสื่อมวลชนจำนวนมากได้รับทราบข่าวก็รีบไปที่จู่ตงเพื่อสัมภาษณ์ทันทีและได้บันทึกภาพความกำเริบเสบสารในสถานีตำรวจของทั้งหลินชุนสยงและหวังเซียวหวินไว้ได้มากมายหลินชุนสยงได้ปฏิเสธความผิดที่ตัวเองก่อขึ้นอย่างเด็ดขาดและยืนกรานที่จะให้ตำรวจแสดงหลักฐานส่วนหวังเซียวหวินก็เอะอะโวยวายในสถานีตำรวจและถามเจ้าหน้าที่ว่าขอบุหรี่ให้เธอสูบได้หรือไม่วันที่10กรกฎาคมคศ2015การสืบสวนของสถานีตำรวจเทศมณฑลซินจูสิ้นสุดลงหลินชุนสยงหวังเซียวหวินเฉินเจ๋อหรูกู่จื้อเฉียงเหอหวนเสวียงรวม5คนถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายล่วงละเมิดทำลายร่างผู้เสียชีวิตเป็นต้นส่วนเสี่ยวเซี่ยและเสี่ยวเจิงถูกนำตัวไปดำเนินคดีที่ศาลเยาวชนตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของเด็กและเยาวชนในวันที่24มิถุนายนคศ2016ศาลเทศมณฑลซินจูนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกพร้อมเพิกถอนสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตแต่ไม่มีใครถูกตัดสินประหารชีวิตในวันที่21มีนาคมคศ2017ศาลสูงไต้หวันนั่งพิจารณาคดีครั้งที่2วินิจฉัยว่าจำเลยทั้ง5ไม่มีเจตนาทำร้ายร่างกายหลินชุนสยงและคนอื่นๆทั้ง5คนแสดงเจตนาชัดเจนว่ายินดีชดใช้ให้ครอบครัวของเหยื่อ11ล้านดอลลาร์ไต้หวันหรือ 12.9 ล้านบาทหลังก่อเหตุเหอหวนเสวียงยังได้พยายามโทรเรียกอาชิวหลังก่อเหตุหวังเซียวหวินและคนอื่นๆต่างแสดงความสำนึกผิดด้วยนอกจากนี้หลังจาก National Taiwan University School of Medical วินิจฉัยชี้ขาดว่าระดับสติปัญญาของผู้กระทำความผิดทั้ง5อยู่ในระดับปานกลางและต่ำจึงมักวู่วามขาดความสามารถในการควบคุมดังนั้นจึงเปลี่ยนโทษจำคุกตลอดชีวิตเป็นโทษจำคุก 20-28 ปีแตกต่างกันไปสำหรับหวังเซียวหวินกู่จื้อเฉียงเหอหวนเสวียงส่วนหลินชุนสยงเฉินเจ๋อหรูทั้ง2คนยังต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตเนื่องจากต้องโทษร้ายแรงแต่ในวันที่8สิงหาคมคศ2018ศาลสูงไต้หวันกลับมีการเปลี่ยนแปลงการพิจารณาคดีครั้งแรกพิพากษาให้ทั้ง5คนในคดีที่มีพฤติกรรมความรุนแรงและอาจไร้การอบรมสั่งสอนเพื่อความยุติธรรมในสังคมและคุณค่าทางกฎหมายของสังคมจึงกลับคำพิพากษาหลินชุนสยงให้ประหารชีวิตผู้สมรู้ร่วมคิดอีก3คนคือเฉินเจ๋อหรูกู่จื้อเฉียงเหอหวนเสวียงเปลี่ยนเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตนอกจากนี้เนื่องจากหวงเซียวหวนไม่ได้มีส่วนร่วมในการละเมิดเหยื่อจึงพิพากษาโทษจำคุก20 ปีคดีทั้งหมดยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้การพิจารณาคดีครั้งที่2ยังคงยืนตามคำพิพากษาเดิมในวันที่24ธันวาคมคศ2019ศาลสูงไต้หวันพิจารณาคดีครั้งที่3ได้มีการกลับคำพิพากษาครั้งใหญ่อีกครั้งโดยพิพากษาให้หลินชุนสยงหวังเสี่ยวหวินเฉินเจ๋อหรูกู่จื้อเฉียงเหอหวนเสวียงต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตผู้พิพากษาคิดว่าการประเมินความเลวร้ายยังคงมีความแตกต่างกันออกไปซึ่งไม่สอดคล้องกับสนธิสัญญาสากลว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองอาชญากรรมร้ายแรงตามบทบัญญัติแห่งสนธิสัญญาทั้ง2ฉบับห้ามให้มีการลงโทษประหารชีวิตแต่ข้อมูลของข่าวระบุว่าหลินชุนสยงและคนอื่นๆรวม5คนได้ถูกส่งไปวินิจฉัยที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวันผลปรากฏว่าต่างมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับการอบรมสั่งสอนได้ดังนั้นการพิจารณาคดีครั้งที่3โทษของหลินชุนสยงและคนอื่นๆนอกจากสมควรตัดสินลงโทษประหารชีวิตแล้วโทษหนักที่สุดควรเป็นจำคุกตลอดชีวิตและเพิกถอนสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเมื่อคำพิพากษาครั้งที่3ของศาลสูงไต้หวันออกมาและยืนยันกับคำพิพากษาให้หลินชุนสยงความเห็นของประชาชนก็อื้ออึงขึ้นทันทีเว็บบอร์ดชื่อดังของไต้หวันต่างถกเถียงกันถึงเรื่องนี้และอัยการก็ยังคิดว่าคำตัดสินของผู้พิพากษาไม่สอดคล้องกับความถูกต้องและเป็นธรรมตามที่สังคมคาดหวังดังนั้นจึงยื่นอุทธรณ์อีกครั้งแต่หลินชุนสยงและจำเลยอื่นๆอีก5คนกลับคิดเองว่าตัวเองนั้นอบรมสั่งสอนได้ไม่ยากและยังเสนอว่าหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวจากคุกในอนาคตน่าจะสามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างราบรื่นและได้มีการทำการประนีประนอมกับพ่อของอาชิวแล้ว
ในวันที่ 1 เมษายน คศ 2020 ศาลฎีกาตัดสินว่าการยื่นอุทธรณ์ครั้งสุดท้ายของพนักงานอัยการและจำเลยทั้ง 5 คนล้วนเป็นการโต้เถียงยืนยันความเห็นของตนเองที่ไร้ประโยชน์และไม่มีเหตุผลแม้แต่น้อยดังนั้นจึงปฏิเสธรับคำอุทธรณ์ของทั้งสองฝ่ายถึงเวลานี้หลินชุนสยงและคนอื่นๆรอดพ้นจากโทษประหารชีวิตได้อย่างแน่นอนแล้วตามกฎหมายของไต้หวันโทษจำคุกตลอดชีวิตมีโอกาสได้รับการพักการลดโทษหลังต้องโทษจำคุกเป็นเวลา 25 ปีช่างเป็นการตัดสินที่น่าขันสิ้นดีเจ้าหน้าที่ไต้หวันได้ทำการพิจารณาคดีและตัดสินถึง 3 ครั้งสุดท้ายจบลงเหลือแค่จำคุกตลอดชีวิตทำให้คนอดที่จะตกใจอ้าปากค้างไม่ได้ที่น่าขันที่สุดก็คือเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ไต้หวันเลือกที่จะลงโทษสถานเบาก็คือคนร้ายเหล่านี้สามารถอบรมสั่งสอนได้พวกเขาไร้เดียงสาเกินไปหรือประชาชนหลอกง่ายการตัดสินเช่นนี้เจตจำนงของหลักนิติธรรมอยู่ที่ไหนบรรทัดฐานของความเป็นมนุษย์อยู่ที่ไหนพึงรู้ไว้ว่าการยกโทษให้คือการเป็นศัตรูกับความดีสำหรับคดีนี้ฉันคิดว่าแม้ว่าสังคมควรให้โอกาสผู้กระทำความผิดได้กลับตัวใหม่แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ควรค่าที่จะได้รับการให้อภัยและพฤติกรรมการให้อภัยที่ขาดความรับผิดชอบนี้เท่ากับเป็นการให้โอกาสผู้กระทำความผิดได้กลับคืนสู่สังคมเพื่อไปทำร้ายคนบริสุทธิ์ต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัยในความเห็นของฉันนี่เป็นผู้กระทำความผิดที่เปลี่ยนรูปแบบอีกวิธีหนึ่งดังนั้นขณะที่ทำการตัดสินคนเหล่านี้ผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายควรจะปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ดีทำการประเมินอย่างรอบคอบและมีความรับผิดชอบเอาล่ะค่ะเนื้อหาของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้อย่าลืมติดตามและกดไลค์แล้วเจอกันคราวหน้านะคะสวัสดีและลาก่อนค่ะ